ให้กินก่อนเปล่าดีไม่มีใครกดเลยเฮ้ยไม่เอาไงกายสิทธิ์มาอุ้ยหมันไส้เดี๋ยว แก้วชมเลย เฮ้ยทำไมแบบสวยจริงนะว่าเรามาถ่ายใกล้ๆวันรับเป็นไงบ้างชุดคุยมันสวยไหมลูกแต่ถ้าถ้าใส่คุยจะพลิ้วมากเลยนะไม่อยู่สวยสวย
นี่ไงก็จะถามทำไมว่าขี่มอเตอร์ไซค์